เราเกิดอยู่มาเป็นมนุษย์อยู่ในโลกนี้เราย่อมเผชิญโลกธรรม8คือว่ารับยศสรรเสริญสุขเสื่อมยศเสื่อมลาภนินทาทุกข์นี่8อย่างนี้เป็นคู่เคียงของโลกผู้มีสติปัญญาดำรงอยู่ในโลกนี้จะคอยมันทำใจอยู่เลยว่าสิ่งที่เรามีไม่ใช่จะอยู่กับเราตลอดต้องทำใจสักวันหนึ่งมันต้องจากไปถ้าแม้จะจากไปก็อย่าไปเสียใจถึงแม้จะไม่มีก็อย่าไปเสียใจมีได้ก็เสียได้เสียได้ก็มีได้นี่แหละเขาเรียกว่าโลกธรรม8คืออย่างนี้แหละมันพลิกกรรมมาพลิกกรรมไปพลิกกรรมมาโลกสมุทัยคืออย่างนี้ท่านผู้รู้ทั้งหลายถึงจะว่าให้ภาวนาข่มมันพิจารณาทำจิตทำใจให้นี้จะวัฏฏะสงสารในนี้ให้ได้ถ้าไม่ได้อย่างน้อยๆแล้วก็ทำใจแล้วก็เสริมกำลังสติปัญญาของเราเสริมกำลังของทานศีลภาวนานี่เสริมเข้าไปบางครั้งบางคราวเจอปัญหาถึงแม้จะทุกข์แต่ก็ยังบรรเทาได้พอได้สติทานเนี่ยขึ้นมาอย่าไปง้อเลยมันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้วเนี่ยมันก็คลายทันทีเลยแต่คนที่ไม่มีสติปัญญาโอ้โหรับไม่ได้มันเจอโลกธรรม8เนี่ยกระทบทีเดียวเดี๋ยวรับไม่ได้จะเป็นจะตายเนี่ยอย่าว่าน่าสงสารเนี่ยนะพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสไว้ว่าให้ทำใจให้พิจารณาทั้งหมดนี่มันจะบันทึกไว้ว่าอนิจจาไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเห็นเขามีอยู่คนบ้านมีสุดต้มทีเดียวเลยผ่านแล้วเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะมันไม่เที่ยงจริงๆเนี่ยไอ้คนที่เราว่ามันก็สมควรจะตายนี่โอ้โหมันอายุยืนเหลือเกิน มันทำให้คนสงสัยว่าทำไมทำคนที่ทำความชั่วเนี่ยไม่ได้รับสนองกรรมเลยคุณทำความดีมันโดนอยู่เลยอย่าไปประมาทกรรมใครกรรมมันคำสอนพระพุทธเจ้าให้รักษาตัวเองรักษาใจเรานี่แหละอย่าไปโดนเนี่ยอารมณ์ข้างนอกจุดออกไปเกินไปมันพิจารณาย้อนเข้ามาหาเจ้าของว่ากรรมใครกรรมมันเราทำกรรมไว้ก็ต้องรับกรรมไปไม่เป็นไรใช้ไปนะถึงแม้จะทุกข์ก็ทุกข์นี่แหละมันถึงจะไม่ได้ทำเนี่ยคนนั้นไม่ทุกข์ก็ไม่เห็นทำถ้าคนไม่ทุกข์มันก็เพลินกับความสุขคิดว่านี่ตลอดยั่งยืนนะ indefinite ตลอดไปแน่นอนความสุขตลอดไปมีจริงเหรอมันไม่แน่พระพุทธเจ้าไม่แน่ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นที่เราเห็นทุกวันนี้ยิ่งมีสื่อสารต่างๆให้เรารับรู้ดูดิโลกมันเปลี่ยนแปลงแม้แต่ร่างกายของเราที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันนี้วันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เป็นอย่างง้นเป็นไปทั่วจากร่างกายกลายเป็นว่าอารมณ์กระทบถึงอารมณ์ของเราของเวทนาของเราของจิตใจของเราความเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันกระทบไปมันจี้เข้ามาในใจของเราเนี่ยมันเปลี่ยนอย่างนี้เนาะมันเป็นอย่างนี้เนาะแล้วทำใจไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆที่เราไม่รับเพราะอะไรมันดื้อจิตเรามันดื้อเองมันโง่เองเราดื้อเราไม่พิจารณาเราเพลินเราสิเราเผลอไปเพลินกับเขาเพลินถ้าเราตั้งสติดีไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้นก็ตั้งสติดีๆจำไว้เกิดอะไรก็ตามตั้งสติดีๆก็ไม่เป็นไรดีใจสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรแล้วมีไว้แล้วก็ใช้ไปมีไว้ก็รักษาไปถ้าเจออะไรต่างไปก็ไม่เป็นไรปล่อยมันต้องปล่อยแบบนี้แหละใจนี้จะสบายว่าคิดแล้วแค่นี้เองไม่มีอะไรเที่ยงตรงหรอกโลกเนี่ยธรรมดานี่แหละมันถึงจะไม่อยู่ในโลกนี่ถึงแม้จะทุกข์แต่เราก็หาความสุขได้เพราะว่าอะไรเราทำใจได้ถ้าทำใจได้ปล่อยวางได้จิตก็โล่งทันทีเลยเหมือนคนที่ไปยึดเนี่ยอย่างกับที่เราเอามือขวาไปกำมือซ้ายซะแล้วบิดลงไปมันแน่นไหมน่ะมาความรู้สึกเป็นยังไงไปบิดไว้แล้วก็ปล่อยความรู้สึกตรงนี้ก่อนมันโล่งไปเลยนี่แหละความรู้สึกนี่ตัวนี้ถึงจะว่าชีวิตของเราเนี่ยถึงจะเป็นการกระทำข้างนอกมันกระทบถึงใจเรานี่นะถ้าใจเราไม่มีสติปัญญาตัวนี้มันจะโดนฉุดเข้าไปแล้วทุกข์ขุ่นมัวขึ้นมาเนี่ยนี่แหละเอามาพิจารณาเป็นสติข้อคิดปรับปรุงเจ้าของไม่มีใครหรอกไม่ทุกทุกคนนั่นแหละจะรับได้หรือรับไม่ได้แค่นั้นเอง You see we are born into this society the Buddha said the 8 winds what are the 8 winds the 8 winds what gain of name fame people praise you will become very happy loss of fame for some name power and then you become very sad so these are the 8 winds what the Buddhas always tell us that to be careful of the 8 winds and live in the middle but a lot of people they cannot find the balance point they cannot have a cross
reference checking. They'll always be sway either to the left or to the right. And it's normal because if you gain something, of course you're very happy. And you lost something, normally you'll be very sad or very taken back. And this is normal. But as a practitioners, as a people with precept who understand the Buddha's teaching, we always try to find the balance point, the center point for our mind to stabilize. You can be happy, it's not wrong to be happy, but you know that this happiness that you are experiencing now is not forever. Nothing is forever, nothing is forever, will be forever. Like what we always believe, love is forever. Is it true? No. Even our life is not forever. Even the life we are living now, whatever thing we're experiencing in terms of our fortune, those things that we gain, our wealth, our health, the well-being of oneself, is also not possible sometimes. We see how the weather is affecting our body. So cold, so warm, so tired, so stressed out. You see all this, what we call the effects of the body. From this body of ours, we already can experience all these changes. We call it changes. When things that has changes, we classify under what? Impermanence or the inconstancy of the nature. And this is something we must always remind ourselves that, we try our best to do all the good things. We try our best to be kind, to be compassionate, right? To be helpful, to share. And this is the fundamental basic for our mankind, so that you live happily. But because we are human beings, we tend to be affected by what we possess, what our health is like at this present moment, and how this happening is going to impact into our present well-being, be it physically or mentally. Now you have to know how to break the even point. We say that to secure even point. So you need a lot of contemplation. That's why mindfulness training is very important in our life. Sometimes look at something, we got to think vice versa. Don't think only the good. You must think, okay, normally we are taught to think of the success of things. Now, what happens if you don't get successful? What happens if you fail? Is there a backup point, backup plan for yourself? So these are the things you got to involve, kind of critical thinking. And this is something a lot of people don't want to think. They say, I don't want to think about if I fail, I will be so disheartened. I don't want to work anymore. I don't want to study anymore. Life is such. I say, no. You got to think about it. But life got to goes on. You got to move on. You have to move on. If you don't think vice versa, then always will be lopsided. Your thinking will be going heavy on one side and you got imbalance again. You got to balance up and walk in the center way. You got to balance out and you see how your mind is shifting towards which directions. It can be skillful and unskillful. If your thinking is going to unskillful way, and what are the impact? The unskillful way, hatred, greed, delusions, anger, jealousy, all these are unskillful, right? So if you're always channeling this unskillful thinking, is there a possibility you will experience happiness? No, you won't, because your mind is always thinking about the bad side. But if you want to think about the good side, right? Kindness, compassion, right? Very helpful, very cheerful, very happy, very forgiving. You see, you take things very easy. You don't take grudges. When people do wrong to you, you forgive them. You see how your mind, the impact. Definitely, you'll be a more happier and more skillful person in your speech, in your thoughts, and in your action. So you see, this thought, this thinking of ours have the impact in our life. So it's very important that as a human being, right, we are always exposed to all this sensory contact, which we are not protected. So what has been mentioned can be a tips or be a pointer for you to reflect on. And that will be the sharing for today. Transfer merit. ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวเมวะนิโตตินังเปตานังอุปกปปติ
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวาวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะภิวะธนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังพุทธโภคปตปัจจาวิดินารัปดาสุเมโวทากาดากินาดินาอาโทปัญจปริกตาโอปาลิตาศีลาวันโตสัญญาตาพระมจาริโนยาดาธาโบกมิชัยยาปาดิตาการังอวสังโสเมอาโทอนุปัตโตกตังอนานุตาปิยังเอตามโรสรัมมัจโชราริยธรรมเมติโตนโรเอเตวานาปัสสังสังเกเปจาสาเกปโมดติติภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาบเนวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสารโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาบเนวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสารโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาบเนวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสารโสติภวันตุเต